เขามีทีเด็ดเนื้ออย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวที่นำเนื้อวากิวแล้วก็เนื้อโกเบมาลงมาในชามเดียวกันแล้วก็ยังมีหม้อไฟที่นี่ไม่ได้มีแค่นี้นะคะจะมีพวกอาหารจานเด็ดพวกกะเพรานัวพวกซุปเปอร์หม้อซุปเปอร์เนื้อแล้วก็มีอะไรนะเนื้อทอดจิ้มแจ่วปลาร้าอย่างเงี้ยค่ะเด็ดๆหลายอย่างเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะตามไปเลยค่ะDon't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. มาดูเมนูกันนะคะว่าที่หมาป่าล่าเนื้อมีอะไรให้ทานบ้างอย่างที่บอกเซตแรกจะเป็นเซตซิกเนเจอร์เป็นหม้อไฟเขาก็จะมีรวมเนื้อทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อวากิวพรีเมียมเนื้อโกเบเนื้อน่องลายเนื้อกรอบเนื้อสดเนื้อตุ๋นลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็นผักกวางกุ้งทุกอย่างคือรวมอยู่ในเซตเลยเซตนี้อยู่ที่ราคา699 บาทนะคะแล้วก็สามารถที่จะเลือกท็อปปิ้งเพิ่มด้วยเริ่มต้นที่ราคาที่ถาดละ40 บาทนะคะส่วนก๋วยเตี๋ยวซิกเนเจอร์ที่บอกที่สั่งมาก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวบวกกับเนื้อโกเบนะคะตอนชามนี้อยู่ที่ราคาที่299 บาทแต่ถ้าเราไม่ทานเป็นเนื้อพรีเมียมเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเนื้อแบบเริ่มต้นอยู่ที่ราคาที่ชามละ50 บาทนะคะในชามก็จะมีพวกเนื้อสดเนื้อตุ๋นลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็นนะคะCruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah, likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can fucking try me. If you wanna hate me, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain. นอกจากมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็หม้อไฟนะคะอย่างที่บอกนี่เขาก็จะมีเป็นพวกอาหารจานเดียวนะคะว่าจะเป็นพวกสเต็กเป็นข้าวกะเพราคลุกนะคะหรือว่าจะเป็นพวกที่บอกนี่คือพวกข้าวเหนียวผัดมันเนื้อแล้วก็จะมีพวกข้าวหน้าเนื้อตุ๋นข้าว
หน้าเนื้อวากิวบะหมี่เขาก็มีแล้วก็นี่จะเป็นพวกเมนูทานเล่นนะคะไม่ว่าจะเป็นหมูจิ้มแจ่วลูกชิ้นนะคะซุปเปอร์หรือว่าลาบก็คือมีหลากหลายเมนูให้เลือกแต่ว่าที่สาขาตรงราชพฤกษ์อันนี้นะคะตอนนี้เขาจะมีแค่เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวกับหม้อไฟเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากทานครบแบบนี้เลยก็คงต้องไปแถวพระราม 9ตรงแถวถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะเมนูที่เมลอนสั่งมาแล้วนะคะชามแรกนะคะแล้วนี่คือเป็นแบบพรีเมียมของทางร้านเลยก็คือใช้เป็นเนื้อวากิวแล้วก็เนื้อโกเบนะคะเส้นนี้สามารถเลือกได้ชามนี้อยู่ที่ราคา299 บาทนะคะเดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปก่อนหอมมากน้ำซุปเขาอ่ะมันมีความหวานแล้วก็เข้มข้นละมุนมากเลยเดี๋ยวเรามาลองชิมเนื้อดูนะคะเนื้อวากิวนี้เขาจะทำการเบิร์นมาแล้วนะคะทุกคนอย่างที่บอกอะเนื้อเขาใช้ไฟเบิร์นมาเพราะฉะนั้นมันมีความเป็นกลิ่นไม่ไหม้อะพอเรามาคลุกรวมกับตัวน้ำซุปอะมันเข้ากันมากเลยเนื้อเขานุ่มแบบละลายในปากเลยอะค่ะดีมากตัวอีกหนึ่งชิ้นก็คือเนื้อวากิวนะไม่ใช่สิเนื้อโกเบดูสิแค่ใช้ตะเกียบสะกิดเบาๆทุกคนเปื่อยมากเนื้อวากิวเมื่อกี้ว่าเด็ดแล้วนะเจ้าเนื้อโกเบเข้าไปนะเด็ดกว่าคือละลายไปในปากทันทีคนแทบไม่ต้องเคี้ยวอย่างที่บอกมันจะใช้ตะเกียบสะกิดนิดเดียวนะก็คือเปื่อยมากเลยอร่อยมากค่ะส่วนชามนี้นะคะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบธรรมดานะคะในชามเขาก็จะมีเป็นเนื้อตุ๋นเนื้อสดนะคะเป็นลูกชิ้นเริ่มต้นที่ไซส์ M อยู่ที่50 บาทแต่ว่านี้เมนอนสั่งไซส์ L มานะคะอยู่ที่ชามละ80 บาทนะคะเดี๋ยวเรามาชิมเนื้อตุ๋นเขาบอกว่าเนื้อตุ๋นก็เป็นซิกเนเจอร์เหมือนกันนะมันมีความเปื่อยเหมือนกันเลยทุกคนอย่างที่บอกมันเป็นเนื้อไทยนะมันจะมีความหนึบอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เหนียวมากนะก็ถือว่าเปื่อยในระดับที่โอเคมากเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อสดนะเนื้อสดเขาก็นุ่มนะคะแต่ก็อย่างที่บอกมันไม่ได้นุ่มเท่ากับเนื้อวากิวแล้วก็ในชามนะคะเขาจะมีใส่มาเป็นผักมีทั้งกวางตุ้งและผักคะน้าเราสามารถเลือกได้ด้วยนะคะ Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture. สำหรับร้านหมาป่าล่าเนื้อนะคะสาขาที่เมลอนอยู่ที่สะพานมหาเจษฎาบดินทร์นะคะที่ร้านเปิดบริการตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 3 ทุ่มแล้วก็หยุดทุกวันพฤหัสแล้วก็ที่ร้านนะคะเขาจะมีที่จอดรถอยู่ด้านหลังร้านด้วยค่ะที่ร้านนะคะเขาก็จะมีบริการชาร้อนให้ฟรีด้วยนะคะหอมมากเลย
รายการอยู่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะพบกับพวกเราได้ทุกวันเสาร์เวลา 4 โมงนะคะที่ช่องไลฟ์ทีวีฝากกดติดตาม TikTok แอมเบอร์ลอนสันติก่อนแล้วก็แฟนเพจติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะพบกันใหม่